สวัสดีค่ะ มาเด้อบาดที่นี่มากินข้าวน้ำกันนะจ้าสวัสดีทุกๆคนเลยเด้อค่ะมื้อนี้ออยก็สิมากินข้าวน้ำกันอันนี้ของหวานอะไรก่อนของกินหลายแห้งเพิ่งหนักมากก็คือกินน้ำก่อนเป็นเฮ็ดแล้วคนเหนียวอ่อนนะกินเอามันให้มันลนก่อนมันเหมือนเอาใส่กุ้งไม่จักโตป่ะเอามันนี่แหละจะหาแบบน้ำแบบโอ้ยน้ำนัวแห้งไปอัดคลิปอยู่กล่องนี้ได้จ้ะเด้อโอ้ยก็เลยหันไปมองกล่องนี้ตลอดเวลาผู้ใดอยู่ในไลน์กับมาเด้ออยู่ในไลน์นี่บอกขั้นเห็นคอมเมนต์ผู้ใดเลยเด้อค่ะเด้อที่มากแล้วบ่มากปล่อยคอมเมนต์มาให้ออยดอกนี่เดี๋ยวเราสิกินกันแซ่บๆเดี๋ยวซิมก่อนจะโตก็ได้นี่ซิมกลุ่มกับตอนหงจะโตกันครับแซ่บมากเลยเนาะเริ่มกินเลยค่ะแล้วเดี๋ยวกินน้ำก่อนจะเข้าอ้อยอัดคลิปลงมานี่อ้อยอาจจะไม่ได้ลงมานี่เอาไปลงมืออื่นเพราะว่ามานี่ลงคลิปไปแล้วลงคลิปของเมื่อวานเห็นไหมใส่กับปุ่นก็กับปุ่นก่อนเดี๋ยวขอสดอันนี้สดนะครับแกงเห็ดแกงหน่อไม้สดใส่เห็ดอุ่นกินเห็ดเฟื่องแบบ